หวัดดีมนุษย์ผมมีนามว่าตีมี่กายหงิดรับผมมาจากฟาร์มคอกี้ในราคา 60,000 บาท ผมเป็นหมาที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตของกายหงิดเย้าเจ้าแน่ใจแล้วอย่างนั้นหรือตีมี่นี่คือหมาคาบดาบข้าจะไปซื้อมันมาเป็นเพื่อนเองและแน่นอนว่าการที่จะครอบครองหมาคาบดาบเนี่ยจะต้องสุ่มการ์ดชาเจ้าตัวไหนจะทำให้กายหงิดกระเป๋าแห้งมากกว่ากันต้องมาดูกันเดี๋ยวไปสุ่มแป๊บหนึ่งนะเจ้าตีมี่231,678 เพชรนี่คือจำนวนเพชรที่ผมจะใช้ในการตามล่าหาหมาคาบดาบสุดเท่ของผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหมาในเกมมันจะเท่าไหนกันเชียวก่อนที่เราจะไปตามล่าหาหมาคาบดาบในเกมกันเนี่ยผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมชื่นชอบหมาคาบดาบมาตั้งนานแล้วครับผมไม่ใช่แค่ในเกมครับในชีวิตจริงผมก็สะสมการ์ดแรมหมาคาบดาบของโปเกมอนเป็นไงครับทุกคนโคตรเท่ครับผมดีไซน์หมาคาบดาบดูดีอย่างเท่การ์ดหมาคาบดาบที่ผมสะสมก็มีชื่อว่าซาเชียนนะครับส่วนหมาคาบดาบที่ผมกำลังจะสุ่มในเกมเนี่ยมีชื่อว่า Shadow Storm ครับผมโอ้โหแค่ชื่อก็เท่บาดใจแล้วเราไปตามล่าหาหมาคาบดาบในเกมกันเถอะครับจะโดนไปกี่เพชรเดี๋ยวเรามาดูกันเกมนี้วิธีคำนวณเพชรเป็นเงินจริงก็ง่ายๆนะครับ2เพชรเท่ากับ1บาทเราจะต้องเสียหายกี่เพชรกี่บาทในการตามล่าหมาคาบดาบ Shadow Storm เดี๋ยวเรามาดูกันครับเปิดไปเลยอัญเชิญ10ครั้ง990เพชรไม่ต้องโผล่หน้ามาอีกแต่หมาคาบดาบผมมาเถอะนะปรับเข้าให้ไหนหมาคาบดาบผมมาเห็นมีเลยเมื่อกี้เราได้ลูกไฟวิญญาณ2ลูกก็ได้หลอดข้าววิญญาณมา2จุดถ้าได้ลูกไฟวิญญาณจนเต็มก็จะได้เศษหมาคาบดาบ90เศษเราจะต้องใช้ทั้งหมด99เศษในการอัญเชิญหมาคาบดาบสุดเท่ของเราครับแต่ว่ามันจะไม่จบที่99เศษนะสิครับทุกคนเพราะว่าการที่เราจะทำให้หมาคาบดาบของเราหล่อเท่และโหดแบบโหดสุดๆเราจะต้องหาเศษให้ได้249เศษเพื่อที่จะอัพหมาคาบดาบเป็นขั้นสุดท้ายโอ้ my god เราจะโดนหมาคาบดาบเอาดาบที่อยู่บนปากฟันกี่บาทวะเนี่ยวันนี้มาดูกันครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมไม่เกลือด้วยนะครับไปต่อครับอีก10ครั้ง990เพชรก็มาดิครับลูกไฟวิญญาณ4ลูกสวยกว่าเมื่อกี้เยอะไปต่อได้เศษหมาคาบดาบแล้วทุกคน1เศษต่อเนื่องเลยครับได้มาอีก1เศษไปปรับเข้าให้ไปต่อ2ลูกไฟวิญญาณต้องมาดิครับลูกไฟวิญญาณดวงเดียวโอ้เกลือจัดไปต่อย990เมตรเฮ้ยดวงเดียวอีกแล้วอย่าเล่นตัวสีหมาคาบดาบก็มาดิครับจะได้การันตี20เศษแล้วมาแล้วครับผมการันตีหมาคาบดาบ20เศษไปต่อครับเกลือแล้วเฮ้ย30เศษอ๋อการันตีครับผมตกใจนึกว่ามันจะได้ทีละ30เศษโอ้ยเกลืออีกแล้วจะถึงรางวัลใหญ่แล้วครับทุกคนไปก็มาดิครับอีก2ลูกไฟวิญญาณรับเลยครับ40เศษก็มาดีอ้าวเป็นลูกไฟวิญญาณลูกเดียวโดนฟันอีก990เพชรมาแล้วครับผมการันตีชิ้นส่วน Shadow Storm 40ชิ้นส่วนกดเพื่อไปขั้นต่อไปเลยครับขั้นต่อไปมีการันตีให้60เศษก็คือเอาไว้อัพขั้น2ครับผมแต่ก่อนอื่นเราไปอัญเชิญหมาคาบดาบสุดเท่ของเรากันก่อนดีกว่าครับทุกคนเป็นไงครับยานพาหนะผมเถอะทะชิบหายเอายังไม่ครบมีแค่96ชิ้นส่วนต้องสุ่มเพิ่มครับผมโอ้กายหงิดเกลือจัดผ่านขั้นแรกก็ยังอัญเชิญมีได้ก็มาดิครับขั้น2เซตอีก2อัน3 4โอเคครบแล้วครับทุกคนคาถาอัญเชิญหมาคาบดาบปั๊บเข้าให้มาแล้วครับผมโอ้โหเท่จัดครับผมหมาคาบดาบระดับเลเจนด์ Shadow Storm ของกายหงิดดาบตรงปากมึงนะเก็บบ้างก็ได้นะฟันกูไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้หลายเพชรเลยอสูรเวทระดับเลเจนด์ Shadow Storm หมาคาบดาบของกายหงิดรับมาเลยนี่หล่อจัดอะครับทุกคนเป็นยังไงล่ะถ้าพันคอแดงก็เฟี้ยวฟ้าวโอ้โหอวยจัดกายหงิดติ่งหมาคาบดาบอย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับเรายังต้องอัพให้เป็นขั้น2แล้วก็ขั้น3เพื่อให้หมาคาบดาบของเราโคตรโหดโคตรอันตรายแต่ก่อนอื่นเราไปคำนวณกันดีกว่าครับว่าเราสูญเสียไปกี่เพชรกี่บาทกว่าจะได้หมาคาบดาบมาครอบครองเหลือ4,948 เพชรตอนแรกมี 231,678 เพชรแค่การตามหาหมาคาบดาบเราโดนไปทั้งหมด 26,730 เพชรเลยนะครับตีเป็นเงินจริงก็ประมาณ 13,000 บาทค่าตัวของหมาคาบดาบสุดเท่ของเราไปต่อกันที่ขั้น2ครับว่าจะเสียหายอีกเท่าไหร่มา
มาทุกคนเรากำลังจะไปสู่ขั้นที่3กันแล้วนะครับปั๊บเคลียร์ขั้น2ได้อีก990เพชรกูก็จะเอาเหรอฮะไอหมาคาบดาบนี่ได้มาแล้วไปต่อเลยครับขั้นที่3ขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายจะต้องใช้เศษทั้งหมด99เศษซุ่มเลยตอนนี้เราก็กำลังจะเคลียร์3กระดาน3ขั้นแล้วนะครับสำหรับหมาคาบดาบปั๊บเรียบร้อยครับได้การันตีมาอีก40เศษสุ่มต่อไม่ได้แล้วครับเราเหมาทั้ง3กระดาน3ขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกาชาหมาคาบดาบเพชรของผมเหลือเพียงแค่ 156,000 นะครับทุกคนไปขึ้นหมาคาบดาบเป็นขั้น3กันครับตอนนี้สัตว์อสูรระดับเลเจนด์ผมก็มีอยู่4ตัวนะครับและหมาคาบดาบ Shadow Storm สุดเท่ของเราก็คือตัวที่5ของ ID ผมก่อนอื่นอัพเลเวลให้เท่าเพื่อนเลยครับปั๊บขั้นต่อไปเราก็ทำการเลื่อนขั้นให้หมาคาบดาบของเราเลยครับจากการล้างกระดานมา3หน้าใช้60เศษหมาคาบดาบเพื่อพัฒนาเป็นขั้น2ก็จัดไปดิครับปั๊บเขาให้เลื่อนขั้นเป็นขั้น2แล้วเอ้าเฮ้ยอสูรเวทจะต้องมีเลเวล105ถึงจะพัฒนาเป็นขั้น3ได้งั้นผมขอไปฟาร์มเลเวลให้หมาคาบดาบสุดเท่ของเราก่อนนะครับเอาไปฝึกเลยเดี๋ยวเรารอหมาคาบดาบของเราเลเวล105ก่อนนะครับเราจะได้เห็นศักยภาพความโหดความหล่อเท่ของหมาคาบดาบเราแบบสุดเจอกันตอนเลเวล105ครับผมและตอนนี้หมาคาบดาบของกายหงิดก็เลเวล107แล้วนะครับพัฒนาเป็นขั้น3เลยทุกคนปั๊บเข้าเอายางเอาปั๊บเข้าให้ขั้นสุดยอดแล้วครับผมขั้น3สุดจัดเราโดนค่าเสียหายไปทั้งหมด 75,240 เพชรถึงหมาคาบดาบของเราจะเป็นขั้น3ได้หรือประมาณ 32,500 บาทครึ่งหนึ่งของตีมี่เลยนะครับสำหรับหมาคาบดาบของเราและมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับทุกคนยังมีตราอสูรที่ผมต้องไปอัพด้วยตราอสูรเสริมแก่งปั๊บพลังอสูรลงทันและบาเรียก็จะปลดล็อกสกิลคมดาบฝ่ามิติอัพเลเวลเลยครับเพื่อเพิ่มความโหดยาเรียบร้อยตอนนี้ CP ค่าพลังของหมาคาบดาบเราอยู่ที่ 3,501 อัพสเต็งล้วนไปเลยปาดที่หัวแบะต่อไปก็เสริมแก่งครับผมจะต้องใช้ยาวิเศษในการอัพเลเวลตรงนี้ซึ่งผมเตรียมยาวิเศษสีเขียวไว้แล้ว425ขวดยาวิเศษสีเขียวก็จะตกขวดละ20เพชรนะครับทุกคนซื้อได้อาทิตย์ละ105ขวดผมเลยได้ทำการตุนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมาคาบดาบลูกรักของผมเพียงตัวเดียว400ขวดก็ประมาณ 8,000 เพชรครับผมอัพเลย425ขวดเพิ่งได้เลเวลแปลงร่างอยู่ที่เลเวล36ครับผมต้องซื้อเพิ่มจัดมาเลย105ขวดแล้วก็อัพต่อปักไปชิงเรียบร้อยครับผมเลเวลเปลี่ยนร่างของหมาคาบดาบ Shadow Storm เราพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอยู่ที่เลเวล40และคราวนี้ต้องใช้ยาววิเศษสีฟ้าผมเตรียมไว้แล้ว 1,613 ขวดตกขวดละ35เพชรซื้อได้อาทิตย์ละ105ขวดเหมือนกันอัพเลยครับผมอันนี้ไม่น่าต้องซื้อเพิ่มตุนไว้เยอะมากเลเวล80แล้วรอบนี้ต้องใช้น้ำยาสีม่วงครับผมยาวิเศษสีม่วงตกขวดละ50เพชรสัปดาห์นึงจำกัดการซื้อนิดเดียวนะครับอันนี้ผมเหมาไปแล้วด้วยเรามีอยู่616ขวดอัพไปต่อครับเอาให้สุดเหลือแป๊บเดียวเลเวล110แล้วขั้นนี้ต้องใช้น้ำยาวิเศษสีทองแพงที่สุดขวดละ100เพชรเลยนะครับจำกัดการซื้อสัปดาห์ละ35ขวดผมก็ตุนไว้แล้ว308ขวดอัพไปแล้ว3ขั้นเลยเหลือ278ขวดพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งไปต่อไม่พอซื้ออีกของสัปดาห์นี้35ขวดต้องมาดิครับเอาไว้สุดเรียบร้อยครับผมใช้น้ำยาวิเศษสีทองไปทั้งหมด330ขวดก็มีมูลค่า 33,000 เพชรน้ำยาวิเศษสีม่วงใช้ไปเกือบ500ขวดตีไป400ขวดก็ 20,000 เพชรน้ำยาสีฟ้าประมาณ400ขวด 14,000 เพชรและน้ำยาสีเขียว500ขวดล่อไปอีก 10,000 เพชรเท่ากับว่าเราโดนค่าอัพเลเวลเปลี่ยนร่างอย่างเดียวเนี่ยล่อไป 77,000 เพชรเลยนะครับอัพอีกนิดแลกกับสแตทที่ได้มาอย่างมหาศาลรวมกับที่เราสุ่มกาชาแล้วก็อัพเป็นขั้น3ก็ทั้งหมดประมาณ 150,000 เพชรหรือประมาณ 75,000 บาทราคามึงเดือดกว่าตีมี่ได้ไงวันนี้แต่ที่ราคาของหมาคาบดาบของเรามันเดือดขนาดนี้เพราะผมปั้นสุดด้วยครับผมโอ้โห
อันเนี้ยยังไม่รวมกับตาอสูรที่เราเพิ่งอัพไปและสมุดสกิลเวทที่เรากำลังจะยัดผมขอไม่คำนวณแล้วนะครับทุกคนมันเจ็บปวดหัวจุยผมก็เตรียมสมุดเวทไว้ยัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยัดสกิลพลังอสูรขั้นสุดยอดไปเลยครับจงเรียนรู้สกิลสุดเทพสามหมาคาบดาบของข้าตู้เข้าให้ปัดเป่าต่อปั๊บเข้าให้เร้นกายต่อดีครับปั๊บอันเนี้ยถ้าผมดวงดีเนี่ยผมต้องไปทับกับพวกสกิลสีฟ้านะครับมันเป็นสกิลขั้นที่ต่ำถ้าเกิดผมอัพสกิลแล้วมันไปลงกับสกิลขั้นสูงเนี่ยคือเกลือครับผมหรือว่าสวยนั่นเองเสริมแกงอีกเล่มหนึ่งหมาคาบดาบผมจะได้อื่นปั๊บเข้าไปทับอันเก่าหัวร้อนว่ะแม่งโฟกัสสูงเพิ่มอัตราคริติคอลปั๊บเข้าให้โคตรดวงดีสวยอันสุดท้ายแล้วครับทุกคนโฟกัสยอดคือขั้นที่สูงที่สุดถ้าเกิดสกิลเล่มนี้ลงตรงช่องสีฟ้าได้เนี่ยคือแบบดวงผมสุดมากโอกาสที่มันจะลงช่องที่ผมต้องการคือ1 ใน 5ครับผมโอกาส1 ใน 5ปั๊บโอ้โหทำไป2 เล่มได้อยู่ครับทุกคนตอนนี้พลังหมาคาบดาบของเราอยู่ที่ 6,533 จากการอัพแบบจัดเต็มในวันนี้ให้ร่วมต่อสู้มากับเราเลยครับมาเลยหมาคาบดาบของกายหงิดเรามาเอาหมาคาบดาบ Shadow Storm สุดจลอเท่และเถื่อนของเราไป PVP กับคนอื่นกันดีกว่าครับแน่นอนว่าบังคับสู้ครับผมสวัสดีคนที่กำลังเก็บเลเวลอยู่ทุกท่านตัวเกรียนตัวป่วนมาแล้วเฮ้ยเดินไปไหนเวล97เดินไปไหนครับมาเป็นเหยื่อให้หมาคาบดาบพี่ขยุ่มหน่อยเฮ้ยมาถึงหมาเราวิงวอลนะครับมีสกิลเร้นกายเลยหายตัวหลบการโจมตีได้ซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนดุดดังนินจาเลยครับหมาคาบดาบสุดเท่ของกายหงิดตัวหลักกายหงิดซัดสัตว์เลี้ยงมังกรของเขาไปก่อนเลยครับเอเมอรัลด์บีทอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยต้องให้หายสงสัยด้วยหมาคาบดาบของเราหมาคาบดาบโจมตีตัวหลักของเขาเลยครับผมระบำสูงเทพเจ้าจากวิชาของผมแล้วก็แข่งการเวลาฮิวไปมาคาบดาบมาแล้ว17โคตรเท่ครับผมแล้วสัตว์เลี้ยงของเขาก็โดนกายหงิดต่อยหล่นที่เรียบร้อยเมื่อกี้หมาเขาอย่างเท่เลยครับเป็นสไลด์มาแล้วธนูเกยิงไปแตกไป2 ตัวเฮ้ยเกรใจเย็นๆเกรอย่าแย่งซีนหมาคาบดาบที่ผมทำมายั้งแพงได้หรือไม่ได้หรือเปล่าเกบอกว่ากูก็เกลือแล้วก็แพงเหมือนกันลองหมาปะเนี่ยเฮ้ยรู้ใจจริงๆหมาคาบดาบ Shadow Storm จากยูคิโนะเลยลูกพ่อตึกระฟ้าแบบทำมิกันมา Shadow Storm เข้าไปดับเบิลสแลนมาแล้วดับเบิลสแลนปั๊บเข้าให้มองเห็นดาเมจแต่ว่าแตกเลยนะครับผมสำหรับยูคิโนะจอมเวทของเขาแล้วกายหยิบตัวหลักต่อยไปนะครับจุบดิบที่100สำหรับหัวแดงลืมชื่อเกรยิงปิดงานให้ครับผมเอาแต่หมามาได้ครับผมแต่อย่างน้อยขอเอาจอมเวทสายฮิลอย่างอุนเทียและจอมเวทซีซีอย่างมิสกันเข้ามาช่วยด้วยนะครับเอาแต่หมามารอบนี้ไม่บังคับสู้ครับผมเขายินยอมแล้วมา4 ตัวพอทุกคนโชว์หน่อยหมากายหงิดตัวหลักกายหงิดขอส่งยูคิโนะลงไปนอนแดนก่อนนะครับตอนนี้ใน Fairy Tail เนี่ยผมมีพลังโจมตีกายภาพมากที่สุดในเซิร์ฟเลยนะครับผมหมัดเดียวจูบดินทุกรายและหมากายหงิดก็เดี่ยวกับสัตว์ของเขาดีกว่าเอเมอรัลด์บีทมังกรของเขาแล้วผมตื่นตัวเทพเจ้าจากมิสกันกับผมลองไป2 ตัวลาให้การเวลาอยู่มาแล้วมาปุ๊บปั๊บ18,000 17,000ก็มาดิครับทีเดียวมังกรลงไปจูบดินเลยครับผมเป็นมังกรที่อาจจะมาสู้กับหมาครับดาวของกายหงิดหรอตัวหลักกายหงิดติดเทิร์นข้าขอใช้หมาคาบดาบโจมตียูคิโนะลักกันครับผมตึกระฟ้าจากมีการไปต่อครับผมอุนเทียฮิว1 ทีแล้วหมาคาบดาบลุยไปแล้วครับเรามาปัดพันหลังเราไปจูบดีแล้วครับสำหรับยูคิโนะของเขาดาเมจพึ่งแค่หมาคาบดาบ Shadow Storm และตัวหลักกายหงิดก็เพียงพอแล้วครับผมตัวหลักต่อยกับตัวหลักเลยส่วนหัวแดงรู้สึกว่าจะชื่อเชอเรียนะครับปั๊บจัดเลยหมาคาบดาบลูกพ่อฟันเชอเรียเลยไปเดนเมนชั่นตำแหน่งกูแบบ15,000ครับผมแล้วก็36,000อีกทีนึงสุดทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยงสกิลเร้นกายหายไปแล้วนะครับโผล่มาแสดงความเท่แล้วครับผม Shadow Storm หมาคาบดาบเท่ของกายหงิดแต่ตัวหลักกายหงิดถึงจะต่อยแรงกว่าหมาคาบดาบแต่ต้องติดเทิร์นนะครับผมต่อยได้เทิร์นเว้นเทิร์นส่วนหมาคาบดาบลุยได้เรื่อยๆไปต่อหมาคาบดาบตึกระฟ้าจะมีการไปก่อนเรียบร้อยครับผมโดนตึกระฟ้าไป2 ตัวแล้วหมาคาบดาบอีกก็เริ่มกันสแลนมันจะแรงเมื่อต่อว่าติดคริติคอลนะครับก็ต้องอาศัยดวงหน่อยตึกระฟ้ามีการไปอีกทีเหมือนจะไม่ติดแล้วก็อาหารการเวลาฮิวเลือดเต็มไปครั้งนึงแล้วก็ได้ไม่ทันแลนปั๊บเข้าให้ทำไมไม่ติดคริติคอลบนคนโตหลักกายหงิดต่อยเอลซ่าเลยครับส่วนเชอเรียมาเข้าดาวเก็บง่ายหน่อยโฮโรจินจากมิสกันอาหารการเวลาได้ไม่ทันแลนคริโชปุ๊บปั๊บแล้วตัวหลักก็ต่อยไปแตก3ขอโทษนะหมาคาบดาบถึงเองจะโหดแค่ไหนก็ถูกกายหงิดแย่งซีนแต่ก็โหดมากๆนะครับสำหรับหมาคาบดาบเพราะหมาคาบดาบนอกจากจะโจมตีคริติคอลแรงแล้วยังสามารถตัดฮิลได้ด้วยครับผมและก็ถ้าเกิดเราจะปั้นหมาคาบดาบของเราจนสุดเนี่ยโอ้โห
กระเป๋าเงินฉีกยิ่งกว่าตอนไปรับตีมี่มาเลี้ยงจากฟาร์มอีกนะครับถ้าหมาคาบดาบ Shadow Storm vs กับตีมี่เนี่ยผมบอกนะครับว่าตีมี่ชนะแน่นอนทำลายข้าวของเก่งชิบหายถ้าตีมี่อยู่ในเกมเนี่ยน่าจะมีสกิลพุ่งชนทีเดียวติดคริติคอล100,000 ดาเมจเลยนะครับตีมี่นักทำลายล้าง ก็มาทีครับ